สวัสดีครับก็มีหลายคนนะครับสอบถามผมเข้ามาว่าผมได้เห็นข่าวที่อัยการของรัฐเท็กซัสที่อเมริกาเนี่ยฟ้องบริษัทไฟเซอร์ที่ผลิตวัคซีนโควิดหรือยังนะครับโดยการฟ้องเนี่ยบอกว่าวัคซีนโควิดของไฟเซอร์เนี่ยมีประสิทธิภาพจริงแค่ 0.84% เท่านั้นเองแทนที่จะเป็น 95% อย่างที่เราเข้าใจก็เลยเป็นที่มาของความกังวลหลายๆอย่างว่าเฮ้ยตกลงแล้วบริษัทไฟเซอร์นี่ผลิตวัคซีนห่วยแตกออกมาหรือเปล่าทำไมเราฉีดแล้วมันป้องกันได้แค่นิดเดียวเองอย่างนี้ก็เป็นการลวงโลกครั้งยิ่งใหญ่นะสินะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับว่าผมเห็นข่าวอันนี้แล้วนะครับแล้วผมก็ไม่ได้กังวลอะไรแต่อย่างใดแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยผมก็จะอธิบายทุกท่านฟังในคลิปของวันนี้นะครับว่าทำไมผมถึงไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใดนะครับถ้าท่านที่ไม่เห็นด้วยกับผมนะครับก็ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วท่านก็จะเข้าใจเองว่าทำไมนะครับโอเคผมจะยกงานเขียนของคุณคลอดิโอมาราบอตินะครับอันเนี้ยผมเขียนว่าเป็นงานที่เขียนแล้วเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดในกรณีนี้นะครับแล้วผมก็จะเอาทุกท่านดูไปพร้อมๆกับผมนี่แหละครับนะก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับงานตัวนี้เนี่ยงานเขียนตัวนี้ผมจะทำลิงก์ไว้ให้สามารถที่จะไปอ่านได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ผมอยากจะยกตัวอย่างตัวนี้เลยตารางอันนี้นะครับและตารางอันนี้แหละครับที่อัยการรัฐเท็กซัสเขาใช้อ้างอิงนะครับคุณดูตัวแรกนะครับตัวแรกตัวนี้คือวัคซีนโควิดของไฟเซอร์สิ่งที่เราได้ยินจากการประกาศก็คือตัวนี้ครับ relative risk reduction คือโอกาสในการลดความเสี่ยงอยู่ที่ 95% ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะครับนี้การคำนวณคือได้ 95%แต่ตัวเลขที่อัยการรัฐเท็กซัสเขายกมาว่ามัน 0.84% มันคือตัวนี้ครับARR คือ absolute risk reduction อยู่ที่ 0.84% แค่เราฟังอย่างเงี้ยเราคงตกใจมากเฮ้ยทำไมมันถึงลดได้แค่ 0.84% เองแล้วทำไมอีกตัวหนึ่งถึงเป็น 95% ทำไม2ตัวนี้มันถึงต่างกันราวฟ้ากับเหวเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพเองว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องตรงนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนดูวัคซีนโควิด -19 ยี่ห้ออื่นๆก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับคุณลองดูตัวที่2คือโมเดอร์นานะครับนี่โมเดอร์นามี relative risk reduction อยู่ที่ 94% แต่ ARR อยู่แค่ 1.24% วัคซีน AstraZeneca relative risk reduction อยู่ที่ 72% absolute risk reduction อยู่ที่ 1.11% แล้วคุณลองมาดูซิโนฟาร์มนะครับซิโนฟาร์มเนี่ย 78% นะครับabsolute risk reduction 0.58% เฮ้ยน้อยนะหรือ Sinovac ก็ได้ Sinovac เนี่ย relative risk reduction อยู่ที่ 83.5% แต่ absolute reduction อยู่แค่ 0.76% เฮ้ยอย่างนี้มันต้องฟ้องให้หมดทุกวัคซีนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราดูกันแค่เรื่องของ absolute risk reduction นะครับทุกอันเนี่ยมันต่ำหมดเลยแต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับนี่คือปกติของวัคซีนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรบนโลกนี้เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับวัคซีน BCG ป้องกันวัณโรควัคซีนหัดเยอรมันคางทูมวัคซีนตับอักเสบวัคซีนปอดอักเสบวัคซีนป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับค่า absolute risk reduction ของวัคซีนพวกนี้มันมักจะอยู่ไม่เกิน1มันจะ1อยู่บวกลบหรือบางกรณี0จุดกว่าด้วยซ้ำไปนะครับในขณะที่ relative risk reduction ของวัคซีนพวกนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่นี่เลยสูงขนาด 60% 70% 90% หรือเกือบ 100% นะครับไอ้2ตัวเลขเนี้ยวันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนมาทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับส่วนไอ้ตัว NNV ตัวนี้นะครับมันก็เป็นตัวเลขซึ่งเกิดมาจากการตั้งหารกันนะครับคือหมายความว่า number needed to vaccinated แปลว่าต้องฉีดทั้งหมดกี่คนจึงจะป้องกันโควิดได้1เคสในกรณีนี้คือของวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยต้องฉีดทั้งหมด119คนจะป้องกันได้1เคสตัวเลขนี้เขาคิดมาจากการที่เอาเลข1เนี่ยนะครับไปหารด้วย ARR ในขณะที่มันไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ 0.84% เนี่ยคือถ้าไม่นับใน100คนก็คือ 0.0084 นะครับ1หาร 0.84 ก็จะได้119นะครับนั่นคือวิธีในการหาแต่เราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นผมอยากจะให้ทุกท่านมาเห็นถึงความแตกต่างว่าทำไมค่า RRR หรือ relative risk reduction กับค่า ARR มันถึงต่างกันราวฟ้ากับเหวแบบนี้แล้วเราจะเชื่อมันได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะนี่กรณีของวัคซีนนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณเห็นภาพนี้ภาพนี้เนี่ย
เป็นภาพที่ผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์อะไรได้หลายๆอย่างนะครับผมจะให้คุณลองมองที่ตัว A กับตัว B ก่อนนะครับโฟกัสที่ตัว A ก่อนนะครับสมมุติว่าในกล่องหนึ่งเนี่ยคือประชากรนะครับตัว V แทนคนที่ได้รับวัคซีนหรือ vaccinated นะครับนี่ส่วนตัว U เนี่ยนะครับคือ unvaccinated หรือคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนะครับโดยผมจะสมมุติให้แต่ละกลุ่มเนี่ยคือทั้ง2กลุ่มนี้มันมีเท่ากันนะครับในนี้เขาทำไว้แค่25คนนะครับซึ่งผมก็จะขอขยายแล้วกันให้มันคิดง่ายๆคือแต่ละกลุ่มเอาว่าเป็นมี100คนแล้วกันนะสมมติว่ามี vaccinated ทั้งหมด100คนแล้วก็มี unvaccinated ทั้งหมด100คนนะครับไอตัว relative risk reduction กับตัว absolute risk reduction คืออะไรนะครับถ้าคุณดูในประชากรนะครับสมมุติว่าไอ้กล่องเนี่ยนะครับกล่องเล็กๆที่อยู่ข้างในนะครับคือคนที่ติดเชื้อทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วติดเชื้อคือตัว U เนี่ยมีทั้งหมด8คนนะครับจาก100สมมุติว่า100นะครับอันนี้มันวาดไว้25นะผมขอตีเป็น100แล้วกันจะได้คำนวณง่ายนะครับส่วนคนที่วัคซีนได้วัคซีนไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วติดเชื้อเนี่ยมีทั้งหมด2คนนะครับอันนี้แปลว่าอะไรสมมุติว่านี่คือคนที่ไม่ได้วัคซีนนะครับ unvaccinated มี8คนใน100คนที่เป็นไงครับติดเชื้อส่วนถ้าคนที่ได้วัคซีนมีทั้งหมด2คนใน100คนที่ติดเชื้อนะครับถ้าเราเอา relative risk reduction มาคิดหมายความว่าถ้าเราเทียบเปอร์เซ็นต์กันแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนมันจะลดลงไปได้แค่ไหนนะครับวิธีในการคิดก็คือนี่เลยครับเอา8ลบ2แล้วก็หารด้วย8มันก็จะได้6ส่วน8นะครับก็คืออันนี้จะเป็น relative risk reduction นะครับหรือ RR 6ส่วน8แล้วก็ไปคูณด้วย100ก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 75% นะครับนี่นะครับแปลว่าประสิทธิภาพถ้าจะรายงานจากอันนี้ออกไปเนี่ยประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้คือ 75% นะครับแต่เราลองมาดู absolute risk reduction มันคืออะไรตัว absolute risk reduction นะครับจากกรณีกล่องตัว A เนี่ยนะครับวิธีในการคิด absolute risk reduction นะคืออย่างนี้ครับการเอา8ใน100เนี่ยนะครับลบด้วย2ใน100เท่ากับ6ใน100นี่เลยครับคำตอบนะฮะมันลดลงไปแค่ 6% เองอะคือกระจิ๋วเดียวมากเลยนะครับน้อยมากๆที่เราลดลงไปได้แค่ 6% เมื่อเทียบกับที่มันควรจะเป็นแบบเยอะมากๆอย่างเงี้ยถ้าคุณลองคิดดู 6% นี่คือ6กับ75มันต่างกันขนาดนั้นเลยครับนะอันนี้ผมจะคำนวณตัวนี้ถ้าเกิดใครไปนั่งนับเอาตัว V กับตัว U ตัวเนี้ยจะคำนวณเลขไม่ได้เท่าผมนะครับผมขอขยายให้มันเป็นตัว V มีทั้งหมด100คนตัว U มีทั้งหมด100คนมันจะได้คิดตัวเลขได้ง่ายๆไม่ต้องไปคูณตัวเลขประหลาดอะไรนะครับถ้าเราดูอย่างเงี้ยคือ absolute risk reduction ของคนนี้คือลบออกมาแล้วได้การลดลงเพียงแค่ 6% นะครับนี่ 6% เท่านั้นเองนั้นทุกอย่างก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ตรงนี้มันสำคัญยังไงสำคัญอย่างนี้ครับตัว absolute risk reduction เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ครับเปลี่ยนแปลงตามอะไรเปลี่ยนแปลงตามความเสี่ยงและระยะเวลาแล้วผมจะให้ดูต่อไปนี้ผมอยากให้คุณลองดู C กับ B นะครับลองดู C ก่อนนะครับ C เนี่ยถ้าเราดูแกนแนวตั้งตัวนี้นะครับแกนแนวตั้งตัวนี้คือโอกาสหรือความเสี่ยงในการเกิดการติดเชื้อถ้าเราดูประชากรกลุ่ม C เนี่ยครับกลุ่ม C เนี่ยจะมีโอกาสในการติดเชื้อมากกว่าประชากรกลุ่ม A นะครับถ้าเรามีประชากรที่ติดเชื้อมากกว่าเนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับค่า ARR และ RRR บ้างนะครับเราลองเทียบกันดูเลย relative risk reduction คือยังไงครับนี่ถ้าคนมีปัจจัยเสี่ยงถ้ามีความเสี่ยงการติดเชื้อมากขึ้นมีตัว V ที่ติดเชื้อทั้งหมด4คนนะครับตัว U มีทั้งหมด16คนนะครับแล้วถ้าเอานี่แหละครับ16ลบ4หาร16มันจะได้เท่าไหร่ล่ะครับ12ส่วน16 75% ไหมครับนั้น relative risk reduction เนี่ยต่อให้คุณมีความเสี่ยงมากขึ้นเท่าไหร่ค่านี้มันก็ไม่เปลี่ยนแต่ค่า absolute risk reduction มันเปลี่ยนครับ
นะฮะถ้า U มีทั้งหมด100คนมันจะได้เท่าไหร่ล่ะคุณลองคำนวณดูง่ายๆก็ได้นะครับมันก็คือเอา16เนี่ยมันลบ4ได้ทั้งหมด12นะครับแล้วจากหน่วยทั้งหมดคือส่วนมันเป็น100คนก็คือ 12% นั้นคุณเห็นอะไรบ้างคุณเห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณมีความเสี่ยงต่ำนะ absolute risk reduction อยู่แค่ 6% แต่ถ้าเกิดคุณมีความเสี่ยงสูง absolute risk reduction ขึ้นมาเป็น 12% ครับเฮ้ยนะครับตรงนี้มันบอกอะไรเรามันบอกว่าถ้าเราไปทำงานวิจัยโควิดวัคซีนโควิดกับประชากรที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับคือมีการล้างมือรักษาระยะห่างใส่หน้ากากแล้วก็ไม่ไปคลุกคลีซึ่งกันและกันนะครับพวกนี้เนี่ยโอกาสในการเป็นโควิดเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วนะครับต่ำอยู่แล้วถ้าเรารักษามาตรการนี้ได้ดีการฉีดวัคซีนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยลดอะไรไปมากกว่านั้นอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าท่านเอาคนเหล่านี้ไปอยู่ในบริเวณที่มีความเสี่ยงสูงเช่นเอาไปเจอหน้ากันเลยหน้ากากก็ไม่ใส่นะครับแล้วคนนั้นก็เป็นโควิดคนนี้ก็เป็นโควิดคนที่ฉีดวัคซีนจะมีโอกาสที่จะลดการติดโควิดเข้าไปสูงตรงนี้เข้าใจไหมครับนี่เลยและอีกอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่า absolute risk reduction เนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ติดตามการรักษาด้วยคุณลองมาดูตรงนี้แกนแนวนอนเนี่ยนะครับคือระยะเวลานะครับคุณต้องลองคิดดูถ้าเกิดคุณเอาคนกลุ่มหนึ่งไปไว้ในสังคมซึ่งมันมีโควิดอยู่นะครับปล่อยไปนานๆคุณคิดว่าปริมาณเคสมันจะเท่าเดิมหรือปริมาณเคสมันจะเพิ่มขึ้นหรอครับง่ายๆปริมาณเคสมันก็ต้องเพิ่มขึ้นถ้าความเสี่ยงมันยังอยู่ตรงนั้นนะครับมันก็ต้องมีคนเผลอมันต้องมีอะไรสักอย่างทำให้คนเนี่ยติดขึ้นมาได้แน่นอนนะครับมันต้องมีสักวันหนึ่งที่คนติดเพิ่มขึ้นดังนั้นถ้าเราปล่อยเวลาเป็นนานๆเนี่ยโอกาสในการติดมันต้องสูงขึ้นค่าพวกนี้จะเปลี่ยนคุณลองมาดูว่าค่าอะไรที่มันเปลี่ยนกันแน่นะครับนี่จาก A ไป B นะครับใช้เวลานานขึ้นแต่ว่า B กับ C เนี่ยลักษณะหน้าตามันเหมือนกันเป๊ะเลยถ้าเราคำนวณออกมา absolute risk reduction มันก็ได้ทั้งหมด 12% ส่วน relative risk reduction ยังคงอยู่ที่ 75% ตรงนี้มันบอกอะไรเรามันบอกว่าถ้าเราคำนวณ relative risk reduction ออกมาได้ 75% เนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะผ่านไปนานแค่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นประสิทธิภาพของตัววัคซีนโดยตรงเลยเขาเรียกว่าเป็นintrinsic นะครับ property ของวัคซีนว่าไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานการณ์ไหนตัวเลขมันก็จะเท่าเดิมแต่ absolute risk reduction เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตามระยะเวลาที่ผ่านไปแล้วก็ตามความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับเฮ้ยนี่แหละทำให้ผมไม่รู้สึกว่ามันน่ากังวลอะไรแต่อย่างใดเลยถ้าเราอ่านแค่ตัวนี้เราสามารถรู้ได้เลยครับว่าถ้าเอา 0.84 ไปฟ้องนะครับมันก็ต้องฟ้องวัคซีนทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้นะครับจะฟ้องเฉพาะของไฟเซอร์มันก็ไม่ได้นะครับแล้วการที่วัคซีนแต่ละตัวเนี่ยเขารายงานค่าออกมาเขาก็จะรายงานแต่ relative risk reduction นะครับถามว่า2ตัวนี้ผมเอาไว้ทำอะไรถ้าอย่างนั้นทำไมเราถึงมี absolute risk reduction ขึ้นมาทำให้เรากังวลทำไมมันเลขต่ำแล้วมันมีปัญหายังไงผมเอามาใช้อย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าในบริบทอันหนึ่งโอกาสในการเป็นโรคหนึ่งเนี่ยมันต่ำมากๆการฉีดวัคซีนของคุณอาจจะไม่คุ้มเช่นสมมติว่าเนี่ยตอนหน้าเนี้ยมันไม่มีไข้หวัดใหญ่ระบาดเลยสักคนนะครับนานๆทีมันจะโผล่มาสักคนถามว่าคุณฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตอนนั้นคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปหน้าหนาวท้ายปีที่จะมีการระบาดของไข้หวัดใหญ่สูงมากนะครับคุณไปฉีดวัคซีนตรงนั้นคุ้มไหมคุ้มครับดังนั้นถ้าคุณเทียบกันระหว่าง2กรณีนะครับช่วงนี้หน้าร้อนไม่มีไข้หวัดใหญ่ absolute risk reduction ต่ำมากครับแต่ถ้าเกิดไปหน้าหนาวที่มันมีไข้หวัดใหญ่ระบาดสูง absolute reduction เป็นไงครับสูงขึ้นแต่ relative risk reduction หรือประสิทธิภาพของวัคซีนไม่ได้เปลี่ยนไปไม่ว่าคุณจะอยู่หน้าร้อนหน้าหนาวหรือหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ต่างหากนะครับที่เราเอามาใช้นะฮะแต่แน่นอนเดี๋ยวนี้มันมีคนที่ต่อต้านตอนแรกต่อต้านวัคซีนโควิดต่อไปก็ไปต่อต้านทุกวัคซีนเลยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่มันอยู่ในสมุดชมพูของเรานะครับตั้งแต่วัคซีนเรื่องของตับอักเสบนะครับวัคซีนสุกใสวัคซีนไข้หัดเยอรมันคางทูมอะไรพวกนี้คือต่อต้านไปทุกวัคซีนแต่ผมอยากจะให้ท่านลองคิดอันนี้ดูเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนเรื่องสุขภาพนะครับค่าพวกนี้ทั้งหมดที่ผมกำลังให้ท่านดูนะครับสมมุติเลยไปตรวจแมมโมแกรมสกรีนมะเร็งเต้านมนะครับค่าพวกนี้ท่านรู้ไหมว่ามันเท่าไหร่
มันก็ออกมาเท่ากับกรณีของวัคซีนนี่แหละครับนะฮะแล้วเมื่อกี้ที่ผมทิ้งท้ายไว้ตัวหนึ่งคือ number needed to vaccinate คือมันต้องฉีดวัคซีนไปกี่คนถึงจะป้องกันได้คนหนึ่งแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับตัว absolute risk reduction ไอ้ค่านี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาและอะไรครับความเสี่ยงในการเป็นโรคเหมือนกับกรณีของ absolute risk reduction เช่นกันนะครับการตรวจแปปสเมียร์การตรวจแมมโมแกรมสกรีนมะเร็งเต้านมนะครับมันต้องตรวจไปเป็นหลายร้อยเพื่อที่จะป้องกันมะเร็งเต้านมได้คนเดียวนะครับหรือกรณีการตรวจหามะเร็งปอดนะครับทำ low dose CT scan นะฮะถ้าเราดูตามรายงานการวิจัยที่เขาเขียนออกมาเนี่ยก็จะพบว่าถ้าเราทำการวิจัยในช่วงอายุ55ปีถึง50-75 ปีนะครับในคนที่มีความเสี่ยงสูงแล้วเราทำ low dose CT scan ในการสกรีนหามะเร็งปอดเนี่ยจะสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งปอดระยะแรกหรือหาเจอระยะแรกๆได้ถึง 20% นะครับแต่เราต้องสกรีนคนไปทั้งหมด200 กว่าคนเพื่อที่จะเจอมีประโยชน์1เคสนะครับอันเนี้ยในกรณีทำในคนที่มีความเสี่ยงนะครับ absolute risk reduction จึงจะดีแต่ถ้าคุณไปทำ low dose CT scan ในคนที่ไม่เสี่ยงเช่นเกิดมาปุ๊บ1 ขวบถึง 10 ขวบทำเลยโอกาสที่คุณจะเจอมะเร็งเนี่ยมันแบบน้อยมากอะ absolute risk reduction จริงๆในกรณีนั้นอาจจะเป็น0เลยก็ได้นะครับแล้ว number needed to treat ก็คือแทนที่จะเป็น200 กว่าคนเพื่อจะเจอ1เคสเนี่ยอันนี้ต้องทำไป100,000 คนแล้วเจอ1เคสดังนั้นเนี่ยทำ low dose CT scan ในเด็กจึงไม่คุ้มทำในประชากรที่ไม่มีความเสี่ยงจึงไม่คุ้มนะครับอย่างไรก็ตามค่า relative risk reduction คือ 20% เหมือนกันไม่ว่าคุณจะทำในเด็กหรือในผู้ใหญ่หรือในคนเสี่ยงคนไม่เสี่ยงเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่คือกรณีเช็คอัพประจำปีก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าคนยิ่งต่อต้านอยู่อีกล่ะเช่นบอกว่าเฮ้ยวัคซีนฉันก็ไม่เอานะครับตรวจร่างกายประจำปีจะตรวจไปทำไมในเมื่อค่าพวกนี้ absolute risk reduction มัน0 กว่า%ไม่เห็นจะน่าตรวจยังไงเลยนะครับผมอยากให้ลองคิดอย่างอื่นตามไปนะครับถ้าคุณไม่ตรวจคุณรู้ไหมว่าคุณจะเจอโรคประจำตัวของคุณแค่ไหนเจอตอนอายุเยอะขึ้นหรือยังเจอตอนที่มันมีปัญหาอะไรต่างๆไปแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ที่1นะอันที่2คุณอย่าลืมนะครับว่าตัวเลขพวกนี้ถ้าเราพูดกันทั้งหมดเนี่ย 95% คือโอกาสในการป้องกันการติดโควิดอย่างไรก็ตามเป้าหมายของการใช้วัคซีนคืออะไรครับที่ผมเคยบอกป้องกันการเกิดอาการหนักครับป้องกันการเกิดอาการหนักแล้วถ้าติดโควิดไปแล้วจะช่วยลดโอกาสในการเป็นลองโควิดถ้าคนไหนเป็นลองโควิดแล้วไปฉีดวัคซีนลองโควิดมันจะสั้นลงนะครับนี่คือประโยชน์ที่แท้จริงของวัคซีนซึ่งงานเนี่ยไม่ได้บอกแล้วก็อัยการของรัฐเท็กซัสไม่ได้ยกขึ้นมาดังนั้นแปลว่าเราต้องการให้คนเข้าใจว่าไฟเซอร์โกหกแล้วบอกว่า 95% แล้วก็ชี้ไปได้แค่จริงๆมันคือ 0.80% ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็นการเล่นคำเฉยๆนะครับแล้ว 95% ก็อยู่ในนี้นะครับแล้วก็คำนวณตามประสิทธิภาพจริงๆมันคำนวณยังไงผมก็ทำให้ดูตามนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วถ้าใครยังไม่เชื่ออีกต่อไปมีอะไรที่สามารถเปรียบเทียบได้อีกก็คือประกันชีวิตไงครับท่านทำประกันกันหรือเปล่านะครับประกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคุณลองดูเวลาที่คุณเกิดอะไรขึ้นมากับร่างกายใช่ไหมสมมติว่าเราไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าคุณไม่ทำประกันไว้นะคุณต้องจ่ายแบบหัวโตเลยแต่ถามว่าโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุของคุณมันแค่ไหนล่ะบ่อยไหมคุณแบบทุกๆ3 วันคุณเกิดอุบัติเหตุเลยไหมไม่นะครับบางทีแบบปีนึงไม่เกิดเลย10 ปีไม่เกิดเลยสักครั้งได้ไหมครับได้นะครับแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าคุณคำนวณค่าabsolute risk reduction หรือ ARR ในกรณีที่คุณซื้อประกันเพื่อได้ประโยชน์1 ครั้งเนี่ยมันจะเป็นไงครับมันจะออกมาตัวเลขเนี่ย 0.00 สักอย่างเปอร์เซ็นต์ต่ำมากนะครับต่ำมากๆนะฮะแล้วคุณจะต้องทำประกันไปกี่คนคุณถึงจะป้องกันคนได้1 คนนะครับคุณจะต้องทำประกันไปพันคนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รอระยะเวลานานกว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแต่คุณจะไม่ทำประกันเหรอครับก็ไม่ถ้าคุณมาอเมริกาแล้วคุณไม่มีประกันแล้วคุณบังเอิญป่วยอะไรขึ้นมาคุณเข้าโรงพยาบาลคุณหมดตัวได้เลยนะครับนั้นนี่คือเป็นเรื่องเปรียบเทียบให้คุณเห็นได้ชัดเจนในกรณีทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นประกันนะครับการตรวจสุขภาพนะฮะหรือการฉีดวัคซีนการป้องกันอะไรก็แล้วแต่ relative risk reduction เนี่ยมันจะสูงกว่าแบบค่อนข้างชัดเจนแบบนี้แหละครับนะแบบชัดเจนเลยด้วยซ้ำไปส่วนค่า absolute risk reduction เนี่ยมันจะต่ำนะครับแต่มันเปลี่ยนแปลงได้ตามระยะเวลาแล้วก็ตามความเสี่ยงอย่างกรณีประกันเมื่อตะกี้นะครับ
ระยะเวลากับความเสี่ยงมันจะเปลี่ยนแปลงค่า absolute risk reduction อย่างไรถ้าคุณทำประกันไปเนี่ยในปีแรกคุณไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแต่ถ้าคุณตามมันไปเรื่อยๆล่ะนะครับสมมุติมี100 คนเนี่ย100 คนทำประกันหมดนะครับในปีแรกมีแค่1 คนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วคุณปล่อยไปสมมุติคุณปล่อยไป20 ปีมีคนเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นกลายไปเป็น20 คนนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นทำให้คุณได้ประโยชน์อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมานะครับหรือการตรวจคัดกรองร่างกายต่างๆก็เหมือนกันในปีแรกคัดกรองมะเร็งส่องกล้องลำไส้ใหญ่คุณส่องไปแล้วก็ไม่เห็นมันมีอะไรเลยนี่แต่ผ่านไป 2-3 ปี5 ปี10 ปีมันก็ต้องมีคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาในคนที่ส่องกล้องนะครับถูกไหมครับอันนี้คิดง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ส่องกล้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าตัวเองมีอะไรอยู่สุดท้ายพอไปเจอมะเร็งเนี่ยมันมักจะเป็นมะเร็งที่มันก้าวหน้ากลายไปเป็นมะเร็งที่น่ากลัวแล้วก็รักษาไม่ค่อยหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยแค่ผมดูตัวเลขพวกนี้ผมก็ไม่รู้สึกว่าน่ากังวลใจแต่อย่างใดนะครับคือเรื่องของ absolute risk reduction กับ relative risk reduction ที่เอามาเล่นคำกันเนี่ยบอกว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมันโกหกจริงๆไม่ใช่ 95% ที่ป้องกันได้นะมันแค่ 0.84% ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะครับแปลว่าคุณไม่เข้าใจเรื่องคณิตศาสตร์หรืออะไรสักนิดเดียวเลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่นักเรียนแพทย์ต้องเรียนกันทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณเชื่อแบบนั้นคุณก็ต้องฟ้องวัคซีนทุกอย่างบนโลกนี้ฟ้องการตรวจแมมโมแกรมการตรวจแปปสเมียร์การตรวจทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้นะครับฟ้องประกันทุกอย่างประกันไม่ต้องมีบนโลกนี้แล้วครับเพราะคุณก็จะต้องโดนหมดนะฮะเนื่องจากว่าโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณไปแกล้งคนอื่นเขาหรือเปล่าว่าเฮ้ยเราโฆษณาว่าถ้าคุณเกิดอะไรขึ้นมาเราจะพร้อมจ่ายเราจะช่วยดูแลคุณนะแต่นั่นมันเป็นคำโกหกของคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเนี้ยคุณก็ต้องไปฟ้องเขาหมดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้สังคมก็อยู่กันไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของวัคซีนโควิดนะครับสำหรับผมมันไม่ได้มีตรงไหนที่น่ากลัวแล้วก็ผมกังวลอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับก็สามารถที่จะเชื่อถือมันได้นะครับป้องกันได้ทุกอย่างแล้วก็มีคนเนี่ยพยายามบอกว่านี่ไงไปเจอวัคซีนโควิดใน DNA ทำให้เป็นมะเร็งอันนั้นอันนี้อันเนี้ยก็เป็นคำกล่าวของคนที่ต่อต้านวัคซีนที่เขาเสียผลประโยชน์ตั้งแต่เริ่มมีวัคซีนโควิดบนโลกนี้แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่เป็นจริงแต่อย่างใดนะครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้เพื่อความสบายใจนะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ